สวัสดีค่ะพบกับนายทีเจอีกแล้วนะคะวันนี้เราก็จะมาให้อาหารหนังสติ๊กจูรี่กันนะคะนี่จะเป็นนี่เฮอร์ไฮเนี่ยเป็นรสสตรอเบอรี่เขาบอกว่าบำรุงสายตาบำรุงผิวหนังและขนนะคะแล้วก็ต่อต้านอนุมูลอิสระนี่นะเป็นตัวนี้โอเคเดี๋ยวให้เราจะมาทำการแกะดูพี่เจ็บนะนี่อันดับแรกก็ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะนี่จูอย่าทำอะไรกับกล้องนะอย่านะจูอย่านะเดี๋ยวกล้องตกแกะยากอ่ะเดี๋ยวขอโทษด้วยนะคะนี่ก็จะแน่จูเรียบร้อยได้แล้วได้แล้วนี่โอเคค่ะขอโทษด้วยนะคะเมื่อกี้มันกล้องตกนิดหน่อยก็จะเป็นตัวนี้นะคะเป็นประมาณนี้นี่จูโนทำไมก่อนดูนางได้ปะนางไปเลยเดี๋ยวเราจะไปส่องนางนะคะว่าตรงนี้นางจะเป็นยังไงคือเป็นคนอะไรที่กินแล้วอายมากนะคะแต่เวลานางได้สติ๊กหรืออะไรนี่ไม่อายนะหมดเลยเดี๋ยวถ้าให้เปลืองเกินไปแล้วไม่ให้เดนะไม่เบื่อจือสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ด้วยนะคะเนี่ยอย่าไม่เบยก่อนเยวเบยเห็นแกกินจังหมานี่หนูสำหรับคลิปนี้ก็ขอโทษด้วยนะคะที่เมื่อกี้หนูบางสำหรับคลิปนี้ก็บายค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย